โดนครับโดนแล้วครับโหนี่น่าจะเป็นป๊อกเปล่าอ๋อสูบแล้วครับสูบอ๋อช่อนก็มานะครับมาได้ยังไงนะครับช่อนอีกแล้วกูตีกบยางกระสูบกินตีสปูเลยช่อนกินเอาเข้าไปเอาชีวิตแมงช่อนน้อยเห็นไหมต้องใส่มาช่อนน้อยปล่อยครับคือกูจะปล่อยมึงนี่ไงเอ็ดแม่น้ำไหลอย่างนี้นะครับมีตัวเป็นโดนนะครับมาอีกแล้วนะหนึ่งตัวอ้าวหลุดเวลาครับหาใหม่หมุนก็มาช้าๆนะครับไม่ต้องรีบก็สปูเวลามันโดนน้ำไหลเนี่ยมันจะออกแอคชั่นของมันเองนะเราแค่หมุนช้าๆกลับมาให้มันจมนะให้มันจมอย่าให้มันขึ้นมาบนน้ำนะครับค่อยๆหมุนมาโดนแล้วครับสูบน้ำไหลหมายเดิมนะครับหมายเดิมน้ำไหลตื้นๆนะฮะแค่หัวเขาโดนแล้วนะครับมาแล้วครับ
มาเดินครับไมโครสปูนนะฮะไมโครสปูนนะครับสวยเลยครับนี่ฮะแกรบบี้ไมโครสปูนครับนี่นะสภาพหมายก็น้ำไหลนะครับตื้นๆจะมีกระสูบซุกอยู่นะครับมีกระสูบซุกอยู่โอเคครับปล่อยเขานะครับตัวสากมากตัวนี้สากนะครับโอเคครับไปตามต่อโดยแล้วครับเดี๋ยวดิโคสปูนอีกแล้วสูบน้ำไหลตัวน้อยๆนะครับสวยปล่อยเข้าไปนะครับโดนแล้วครับสูบน้อยไฟรักนิดเดียว